สวัสดีครับพี่น้องทุกคนวันนี้นะครับสรรเสริญก็จะมารีวิวสั้นๆเกี่ยวกับเจ้าเครื่องดูดฝุ่นของ Xiaomi UV ตัวนี้นะครับคือถามว่าชอบไหมเฉยๆเพราะว่าแฟนเป็นคนใช้อันนี้ครับก็คือไอ้ตัวข้อติของมันก็คือจริงๆคือผมไม่รู้ว่าใช้ผิดหรือเปล่าก็คือจริงๆที่ซื้อมาคือเพื่อจะเอามาดูดพวกขนต่างๆอะไรเงี้ยครับที่แบบติดอยู่ตามพวกเตียงติดอยู่ตามโซฟาอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเอามาใช้จริงๆแล้วคือมันแรงดูดมันน้อยใช่ไหมแล้วก็การใช้งานก็ใช้ชาร์จครั้งหนึ่งมันใช้ได้แค่25นาทีเท่านั้นเองซึ่งผมว่ามันน้อยไปหน่อยนะแล้วแต่วิธีการใช้มันง่ายมากก็คือเขาก็จะมีไอ้ตัวแท่นชาร์จมาให้ใช่ไหมแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์นะครับแล้วก็ไอ้ตัวที่แบบใส่พวกขี้ฝุ่นอะไรเงี้ยเวลาเราดูดเข้าไปคือใช้ง่ายมากเพราะว่าอันนี้แกะมาก็ทิ้งได้เลยใช่ไหมทิ้งลงถังขยะเวลาใช้ก็แค่ดึงออกมาแล้วก็กดมันก็จะทำงานมันจะมีไฟขึ้นตรงนี้เห็นไหมไฟขึ้นอยู่ตรงนี้ครับก็ถ้าเกิดว่าจะรู้ว่ามันชาร์จเต็มไม่เต็มก็คือพอเราใส่ที่ชาร์จแล้วก็เสียบปุ๊บมันก็จะขึ้นไฟถ้าเกิดว่าเป็นสีฟ้าก็คือชาร์จเต็มนะครับก็ประมาณนี้ก็ส่วนตัวก็เฉยๆเพราะว่ามันก็ไม่ได้มันไม่มีว้าวแฟกเตอร์อ่ะอืมนะครับแล้วก็นี่คือส่วนข้างในของมันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมหยิบออกมาให้ดูดีกว่านี่น้ำหนักโอเคครับใช้ได้สำหรับแบบผู้หญิงใช้อะไรเงี้ยผู้ชายใช้ยิ่งสบายใหญ่เลยนะครับก็พอดีเพิ่งซื้อมาก็เดี๋ยวเอาไว้ไอ้พวกการใช้งานจริงๆก็คงไม่ต้องทำรีวิวมาเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรยากนะครับก็ยังไงก็ฝากรีวิวตัวนี้ไว้ด้วยซึ่งผมคิดว่าเฉยๆนะกับเงินที่เสียไปครับก็ยังไงก็กดติดตาม Like Subscribe แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ